รรยากาศดีมากเลยน้ำน่าเล่นน้ำใสมากเห็นตัวปลาด้วยเห็นไหมน้ำใสมากนี่ตรงเนี้ยสวยยืนเฉยๆนั่นเยี่ยวใช่ไหมเยี่ยวใช่ไหมไอหานี่เนี่ยปลาเต็มเลยเนี่ยลูกปลาเห็นไหมนี่ปลาเต็มเลยน้ำมันใสสวยมากเลยว้าสวยมากอ่ะเลิศลึกเหรอไปแล้วครับถ้าเป็นปลาเป็นต้องว่ายทวนน้ำฮะหายไปแล้วโอ้ยแมงโผล่ขึ้นมาทำไมวะมานี่อย่างลิงน่ะก้มหัวลงไปดิว่ายไปเลยเนี่ยมันอย่างกับแช่ฮอนเซ็นน่ะเนี่ยอย่างกับแช่ฮองเซ็นอ่ะเพราะน้ำคือชีวิตสวยอ่ะเปียกแล้วไปโคตรดื้อ